มือเลยใครเป็นคนทา จ่วยไหมคุณแม่ถ่ายคลิปค่ะจ่วยมากเล็บเท้าหนูโอเคแหละแต่ดูซิเล็บเท้าพี่คูเปอร์ก็คือหมาหน้าโหดที่เลี้ยงเอาไว้ใช่นี่แต่ชอบมากเลยนะพี่คูเปอร์นอนนิ่งเลยนะให้ทาไปเลยเนี่ยนี่โอ้โหจากหมาโหดเนี่ยพอเล็บฟ้ามันก็ทำให้ดูเป็นเบลได้แต่ดูหน้าตาของพี่คูเปอร์สิเหมือนเพลินเหรอไม่รู้เพลินหรืออะไรยังไงกันแน่ ไม่รู้ขัดขืนไม่ได้คงถามว่านุชมาไหลลูกอย่าไปเรียนสักทีอย่างนี้นะน่าเอ็นดูทีเดียวคุณผู้ชมคะเนี่ยคลิปนี้เหมือนคุณแม่โพสต์เอาไว้แล้วก็ใส่แคปชั่นข้อความว่าเมื่อหมาหน้าโหดมีน้องสาวก็ต้องแบ๊วเป็นเพื่อนเล่นกับน้องเนี่ยนะคะน่ารักมากคลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมบ้านน้องอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะหนูน้อยชื่อน้องเอวากับพี่หมาหน้าโหดชื่อว่าเจ้าคูเปอร์นะถูกน้องเอวาเนี่ยจับทาเล็บสีฟ้าครบทุกนิ้วเลยแล้วพี่ก็นั่งนิ่งเลยนะคะนอกจากน้องหมาแล้ว